ฟอส จิรชพงศ์นี่เขาดาวเบอร์ 1ของโรงเรียนนะครับเดือนได้ไหมเดือนได้ไหมเดือนเป็นเดือนได้ไหมเดือนผมขอแล้วกัน ที่เราไม่ชอบใครสักคนหนึ่งก็คือความคิดเราถูกป่ะไม่ชอบนิสัยเขาไม่ใช่เราไม่ชอบเขาเราแค่ไม่ชอบนิสัยตรงนี้เขาซึ่งตอนนั้นเรารู้สึกว่าฟอสอ่ะเป็นคนไม่ค่อยฟังคนอื่นอะไรเงี้ยกูยื่นข้าวให้มึงกินอ่ะมันอร่อยมันดีมีประโยชน์อ่ะทำไมมึงไม่กินกินไปเลยมึงไม่ต้องมาถามช่วงปี2 ปีแรกอะยากมากยากแบบยากเลยมึงมองภาพเดียวกูไหมเนี่ยถ้าสมมติว่ามึงไม่ได้มองภาพเดียวกูอะแยกกันเลยก็ได้สวัสดีครับฟอนนะครับบุ๊กนะครับตอนแรกก็คืออยากจะให้เล่าย้อนกันไปก่อนทุกคนอาจจะรู้แล้วว่า2 คนนี้เป็นเพื่อนกันมาก่อนเนาะครับคือเห็นกันมาตลอดอะอยากรู้ว่าเคยคิดไหมว่าการที่เราเห็นกันมาตลอดเนี่ยแบบว่าไม่ได้เป็นเพื่อนคนเดียวกันแล้วเราจะเข้ากับคนนี้ได้คิดว่าเข้าได้ครับคือเอาจริงๆด้วยความที่รุ่นเรามันสนิทกันหมดเนาะคือคิดว่าทำงานด้วยกันอันนี้ก็ไม่เคยคิดอยู่แล้วเพราะว่าเราก็คงไม่ได้คิดว่าคงจะไปทำสายงานเดียวกับฟอสเพราะว่าเราก็เรียนวิทย์คณิตฟอสก็เรียนแบบว่าสายศิลป์อะไรอย่างเงี้ยก็คงแยกกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ถามว่ารู้สึกเข้ากันได้ไหมก็รู้สึกเข้ากันได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับสำหรับตัวบุ๊กนะมันทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็รู้สึกว่าแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนจะมาเป็นคู่กันเนี่ยอยากจะเล่าย้อนไปถึงสเต็ปแรกเลยก็คือช่วงวัยเด็กครับตั้งแต่วัยเรียนวีรกรรมวัยเด็กหรือว่าเรื่องราววัยเด็กช่วงมัธยมมีอะไรบ้างเราก็คงเป็นคนที่เราไม่ได้เป็นคนตั้งใจเรียนแต่ว่าจะเป็นคนทำกิจกรรมให้กลุ่มตลอดเพราะว่าเราแบบเหมือนเด็กๆเราจะวิชาการเราจะไม่แน่นแต่เราจะพรีเซนต์เก่งเราจะแบบเพื่อนเตรียมอะไรมาให้เราพรีเซนต์ได้หมดอันนี้คือวีรกรรมด้านเด่นนะถ้าต้องนิยามตัวเองว่าเป็นเด็กหน้าห้องหลังห้องกลางห้องหรืออะไรโพสิชันในห้องเรียนเนี่ยเราเป็นเด็กยังไงเป็นเด็กนอกห้องดีกว่าไม่ได้อยู่นิยามกลุ่มเป็นฟิลแบบว่าอยู่นอกกรอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กหลังห้องแต่บุ๊กเราเด็กหน้าห้องรอบที่แล้วคุยกันไปเนี่ยพี่ฟ้าบอกว่าจิตนิสัยติดลบกี่ร้อยคะแนนมันเกิดจากอะไรอ่ะไอจิตนิสัยติดลบเนี่ยเกิดจากเรื่องกฎระเบียบคือโรงเรียนเนี่ยเป็นกฎระเบียบที่เขาตั้งกันมาว่าทุกคนต้องเดินตามเป็นการฝึกระเบียบวินัยผมก็โดนหักคะแนนทุกวันอ่ะวันละแบบ40-50ผมก็จะโดนหักคะแนนลบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือผมเป็นเด็กชอบตั้งคำถามแหละแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงการที่ทำที่ฝึกมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะถ้าจำไม่ผิดนะนักเรียนเนี่ยมันมี 5,000 กว่าคนใช่ไหมผมอะคะแนนจิตวิสัยติดลบท็อป3ก็คือจากลบล่างที่สุดอะถ้าช่วงเวลาเดียวกันผมจะมาโดนหักช่วงท้ายๆครับช่วงม.5 ม.6 สอบติดแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสอบติดแล้วอะไรเงี้ยช่วงที่รู้ว่าเราคะแนนเราถึงแล้วที่มหาลัยที่อยากเข้าเรามีที่ไปแล้วเราก็สบายเราก็อยากเหลวไหลแหละก็จะมีเพื่อนที่แบบมีฟีลแบบว่าไม่ได้เด็กเรียนจ๋าก็จะฟีลแบบว่าใช้ชีวิตเป็นเราใช้คำนี้แล้วกันครับใช่แล้วเราก็รู้สึกชีวิตแบบนี้มันสนุกดีว่ะแล้วคือก่อนหน้านี้ตอนที่เราแบบยังอยู่ในระเบียบนะเราเคยแบบรู้แบบได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของได้ยินอยู่แล้วฟอส จิรชพงศ์นี่เขาดาวเบอร์ 1ของโรงเรียนนะครับเดือนได้ไหมเดือนเป็นเดือนได้ไหมเดือนผมขอแล้วกันนี่เขาเป็นเดือนโรงเรียนนะผมเป็นเดือนโรงเรียนนะแต่เขาก็วัดกันหลายอย่างการเรียนก็ต้องฟอสแหละการเรียนกิจกรรมกีฬาอะไรอย่างเงี้ยแต่รุ่นน้องบอกว่าพี่ฟอสควรได้กว่าอีกพี่ฟอสหล่อกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยเราก็หล่อพอตัวเหมือนกันนะเว้ยมันวัดเราหล่อแบบเด็กเนิร์ดอันนี้เขาหล่อแบบแบดบอยมันวัดหลายด้านไอ้บุ๊กเขาครบเครื่องเป็นบุ๊กสมัยก่อนไม่รู้คนดูรู้จักหรือเปล่านะครับคิวบอยไทยแลนด์สคูลอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือดังมากนะสมัยก่อนคือใครลงเพจนั้นนี่คือแบบตัวท็อปอะหน้าขาววอกทำมือท่านี้หัวเข่าดำแป๊ดคาเมล่า260ผมจำได้เลยหลังเกิดเลยลูกนั้น 60,000 ไลค์ 40,000 ไลค์ดังเลยหลังห้องจำได้เลยนี่เด็กๆตอนนั้นม.4แล้วพอจบจากพาร์ทมัธยมมาใช่ปะก็ไปแบบว่าลองทำนู่นทำนี่กันแล้วช่วงมหาลัยแล้วอยากรู้ว่าไปลองทำอะไรกันมาบ้างมหาลัยนี่สนุกเลยโอ้แตกเลย ไม่เหลือเลยแต่ว่าด้วยสังคมผมอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกมันสนุกเพื่อนๆนู่นนี่นั่นแบบว่าบุ๊กเรียนวิศวะใช่ไหมครับก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วรุ่นพี่ชวนไปนู่นเครียดเลยวิศวะนี่ตัวเครียดเลยเราก็ด้วยความต้องแฮงเอาท์เลยเราอยากลองอยู่แล้วปี1ยังเข้าสถานบันเทิงไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ถึง18ใช่ไหมครับแต่พอปี2เนี่ยโอ้โหสะบัด
พอรู้ว่าแบบว่าการปาร์ตี้การนู่นนี่นั่นการสังสรรค์กับเพื่อนมันสนุกอะไรเงี้ยเราก็ไปเรื่อยเลยครับทีนี้ก็ยาวเลยแต่บุ๊กเอาจริงบุ๊กชอบนะบุ๊กรู้สึกว่าชีวิตจริงๆมันไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะอันนี้คือข้อคิดที่บุ๊กได้จากตอนมัธยมกับขึ้นมหาลัยมานะว่าชีวิตเนี่ยแหละมันต้องใช้แล้วบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตช่วงมหาลัยได้คุ้มเพราะว่าถ้าบุ๊กตั้งใจเรียนแบบคือบุ๊กอยู่ในจุดที่มองเห็นคนเรียนอะที่ฟีลแบบว่าเฮ้ยวันนี้เรียนอะไรบ้างก็รู้ตารางเรียนทั้งหมดบุ๊กบอกโคตรเนิร์ดเลยว่ะแบบเนิร์ดแบบทำไปได้ไงวะก็เนิร์ดแต่เราเคยผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันเราเคยผ่านก็แบบไม่ไหวชีวิตไม่หนุกเลยกับเพื่อนเนี่ยคือผมอะก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันสนุกแต่เด็กเพราะว่าผมมันเป็นเด็กนอกกรอบแต่ข้อดีของการเริ่มวัยคืออะไรรู้ไหมนี่ผมจะบอกทุกคนเลยนะการที่ผมรู้สึกว่าการที่เด็กๆอ่ะผมได้เรียนรู้ชีวิตวัยอ่ะมันทำให้ผมอ่ะมั่นคงมากนะหมายถึงว่าผมจะมีภูมิต้านทานกับสิ่งรบกวนเยอะมากสมมุติว่าถ้าคุณไปเจอสิ่งแล้วตอนโตคุณอาจจะรับมือไม่ถูกแต่ผมเจอสิ่งนี้ตั้งแต่ผมอายุ15เพราะนั้นผมก็รู้สึกว่าผมจะรับมือเรื่องต่างๆในชีวิตได้ดีกว่าเพราะว่าช่วงม.2 ม.3 เนี่ยเป็นช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อมากแล้วพอจบมาจับพัดจับผูไปแบบว่าเข้าวงการหรือว่าเริ่มถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยได้ยังไงแต่ละคนของบุ๊กใช่ไหมครับของบุ๊กมันเริ่มตอนปี3ครับเริ่มจากบุ๊กอยากซื้อของขวัญให้แม่ครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นจริงๆครับเราอะรู้สึกว่าเราเรียนวิศวะมาเราก็อยากแบบจบไปวิศวะเป็นอาชีพที่แบบมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหลังจากนั้นอะพอผ่านปี3มาขึ้นปี4เราไปฝึกงานใช่ไหมครับพอเป็นว่าฝึกงานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ชอบสายวิศวะอะไรเงี้ยก็มีโอกาสพอดีที่ JMTV ทักมาพอดี ก็คือพี่โก้ทักมาบอกว่าเฮ้ยอยากไปเป็นนักแสดงไหมตอนนั้นเราเอาจริงๆเราไม่รู้ตัวเองจริงๆว่าเฮ้ยเราอยากไปวิศวะเราก็รู้สึกเราตัดใจไปแล้วอะไรเงี้ยเราไปฝึกงานเราไม่ชอบอะครับสายวงการเราก็ไม่ชอบเหมือนกันเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะไปทางนี้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือความอยากลองอะครับผมเริ่มงานแรกในวงการคือตอนนั้นอะย้อนกลับไปมัธยมอีกแล้วตอนนั้นจำได้เลยว่าเดินอยู่สักที่นึงแหละตามห้างในหัวเมืองในกรุงเทพแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยน้องหน้าตาดีนะไปถ่ายแบบนิตยสารไหมเป็นนิตยสารแบบชุดนักเรียนถ่ายงานนั้นอะจำไม่ได้ว่ามอะไรนะแต่จำได้ว่ามปลายนี่แหละถ่ายปุ๊บเนี่ยผมได้เงินมาได้ 5,000 เราก็แบบเฮ้ยงานอะไรวะเนี่ยได้ตั้ง 5,000 แม่งถ่ายแค่แป๊บเดียวเองชั่วโมง2 ชั่วโมงเสร็จแล้วได้ 5,000 ผมก็โหอันนี้ตอบโจทย์เลยเพราะว่าเด็กๆไปเรียนโหได้วันละ100 200อะไรเงี้ยอันนี้ได้ตั้ง 5,000 นี่อู้ฟู่มากเลยนะเลี้ยงข้าวเพื่อนด้วยตอนนั้นอ่ะใช่นะแบบรู้สึกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของแบบการแคสติ้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันต่อยอดได้ใครเข้ามาใน JMTV ก่อนก็เข้ามาพร้อมๆกันนะเลยครับเหมือนว่าตอนที่ระหว่างที่เขาแบบเรียกบุ๊กมาแคสอย่างเงี้ยเขาก็หาอีกคนนึงเล่นอยู่คือเขาได้นายเอกแล้วเขาหาพระเอกอยู่มาเล่นคู่กันอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นผมไปถ่ายรายการกับแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วกันกำลังเดินป่าอยู่เลยจำได้เลยมี DM message เด้งขึ้นมาสวัสดีครับน้องสนใจมานี่ไหมแล้วเขาขอเบอร์ผมบอกพี่แป๊บนึงนะผมเดินป่าอยู่เดี๋ยวคุยกันปุ๊บแล้วก็ลงไปก็โทรหาเขาบอกเนี่ยมาแคสไหมหาเรื่องนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาไล่ๆกันเลยอะไรเงี้ยครับใช่ไม่แต่คนที่จิ้นมาพูดกันเขารู้ไหมว่าเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนไม่รู้ครับไม่รู้ใช่คือวันนั้นอยู่ในห้องพี่เอ็กคือก่อนที่จะไปเจอพี่ถาได้ต้องเจอพี่เอ็กก่อนเขาต้องให้พี่เอ็กสแกนพี่เอ็กเขาก็เหมือนแบบพวกมึงรู้จักกันหรอโอเคกูสบายใจแล้วพวกมึงเป็นเพื่อนมาก่อนน่าจะไม่มีอะไรยากหารู้ไหมยากมากช่วงแรกเพราะว่ามันบุ๊กก็ใช้ชีวิตมาผมก็ใช้ชีวิตมาคนละแบบด้วยความเป็นเพื่อนมาทำงานแหละพอเป็นเพื่อนแล้วมันพอพาทำงานมันต้องคุยกันเยอะขึ้นใช่ปะมันต้องแบบว่ามันต้องแชร์กันเรื่องงานมันต้องหาตรงกลางคือเป็นเพื่อนมันก็ผ่านๆกันอะไรเงี้ยมันไม่ได้มาจุดเป้าหมายเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่มีอะไรกระทบกระทั่งกันแต่พอมาเป็นเพื่อนกันมันก็ต้องแบบมีกระทบกระทั่งกันอยู่แล้วอยากรู้ว่าตอนที่แบบทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรส่วนมากทุกเรื่องอะไรก็ทะเลาะกันได้มันก็เริ่มจากไม่จริงจังก่อนแต่หลังๆมันก็เริ่มจริงจังค่อยๆเพิ่มเลเวลขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ลองนึกสภาพแบบว่าเพื่อนกันอะแล้วมาทำงานด้วยกันหมายถึงแล้วมันมีปัญหามันต้องมีอยู่แล้วอะมันต้องไอ้นี่ก็ยุง่ายไอ้นี่ชอบเลยใส่ง่ายอะไรเงี้ยสมัยเรียนเราทำงานกลุ่มกับเพื่อนยังทะเลาะกันเลยใช่ฟิลนั้นแล้วคืออันนี้มันเป็นงานชีวิตแล้วอะมันไม่ใช่งานที่มีไปส่งอาจารย์แล้วมีคนตรวจแล้วจบแล้วผ่านแต่อันนี้มันคือเส้นทางชีวิตแล้วอะคือถ้าสมมติเราไปด้วยกันไม่ได้มันก็คือหมายความว่าชีวิตเส้นทางที่เราเลือกมามันก็ไปไม่ได้อะเขาเรียกว่ามันมีความคาดหวังอยู่ด้วยอะไรเงี้ยพอมันเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
พูดกันตรงๆบางทีมันตรงเกินไปมันตรงกันจนแบบว่าอ่ะเราก็ไม่ได้แคร์ความรู้สึกเขาไม่ได้แคร์ความรู้สึกเรามันก็ต้องมีจุดที่ชอบและไม่ชอบงั้นเริ่มจากจุดที่ไม่ชอบก่อนแล้วกันเพราะมันไม่พอมานั่งนึกแล้วมันก็ตลกไงหมายถึงว่าเมื่อก่อนมันตีกันตลอดเลยอะไรเงี้ยพอมาตอนนี้มันไม่ได้ตีกันแล้วพอมานั่งคิดตอนนั้นมันมีอะไรที่ทำให้เราแบบไม่ถูกกันบ้างวะส่วนใหญ่คือบอกกับบุ๊กเสมอว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคือทำเพื่อเรานะหมายถึงว่าทำเพื่องานอยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีแต่ว่าแค่วิธีการของผมกับบุ๊กอาจจะไม่เหมือนกันอย่างบุ๊กช่วงแรกเนี้ยเป็นคนเหมือนแบบว่าด้วยความที่เขาใช้ชีวิตสติ๊กมาทั้งชีวิตอะพอมาช่วงโตเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากสติ๊กขนาดนั้นแต่ผมมาชิลมาตลอดพอมาถึงช่วงหนึ่งที่แบบว่าผมรู้สึกทำงานแล้วผมจะสติ๊กอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยหาตรงกลางระหว่างตรงนั้นยากแล้วก็ตอนเมื่อก่อนจะรู้สึกว่าชวนไปไหนกับบุ๊กแล้วบุ๊กไม่ค่อยไปเลยอย่างเงี้ยเราก็จะมานั่งคือเรา คิดมีความติดสูงรู้สึกว่าก็ไม่เห็นต้องไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราก็อยากนอนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นที่ฟอร์สชวนเราอ่ะเราก็มารู้ที่หลังนะก็คือฟอร์สอยากสนิทกับเรามากขึ้นอยากมาคุยนู่นคุยนี่ว่าในพาร์ทการทำงานเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ฟีลว่าบุ๊กเป็นฟีลทำงานแล้วจบ ใช่ ผมเป็นฟีลทำงานแล้วอยากต่อยอดเข้าใจป่ะแล้วก็แบบก็อยากอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบคือแบบพยายามหาอะไรทำกันไหมไปหาอะไรทำกันอะไรอย่างเงี้ยจนถามว่าเฮ้ยบุ๊กนี่กูถามมึงจริงนะที่มึงไม่ไปเนี่ยมึงไม่ว่างหรือว่ามึงไม่อยากสนิทกับกูหรือว่ายังไงถามจริงมึงติดอะไรวะอะไรเงี้ยทำไมชวน10 รอบมึงไม่ไป10 รอบเลยติดอะไรวะตอนนั้นอะถ้าสมมุติเรื่องตอนนั้นที่ไม่ชอบฟอร์สเลยใช่ไหมที่ไม่ชอบฟอร์สใช่ไหมครับน่าจะเป็นผมคิดว่านี่พูดเลยนะมันก็เป็นความคิดเราอะนะคือการที่เราไม่ชอบใครสักคนหนึ่งก็คือความคิดเราถูกป่ะไม่ชอบนิสัยเขาไม่ใช่เราไม่ชอบเขาเราแค่ไม่ชอบนิสัยตรงนี้เขาซึ่งทุกคนมันก็ไม่ได้มีความดีไปหมดอยู่แล้วอะซึ่งตอนนั้นเรารู้สึกว่าฟอร์สอะเป็นคนไม่ค่อยฟังคนอื่นอะไรเงี้ยเป็นคนแบบว่าฟอร์สจะมีฟอร์สมีเป้าหมายของฟอร์สใช่ป่ะฟอร์สก็จะสุดโต่งแล้วก็จะแบบว่าเหมือนทำให้เราทำนู่นทำนี่ตามสิ่งที่เขาต้องการเลยซึ่งตัวเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้อยากโดนบังคับอะไรเงี้ยป่ะเราก็มีชีวิตของเรานะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นแหละเราก็ต่างคนต่างมีมุมมองไม่เหมือนกันเลยนั่นก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าตอนนั้นเราก็ไม่ชอบเขาอะไรเงี้ยผมเข้าใจบุ๊กนะผมเป็นฟีลว่าแบบกูยื่นข้าวให้มึงกินมันอร่อยมันดีมีประโยชน์ทำไมมึงไม่กินกินไปเลยไม่ต้องมาถามว่ามันใส่อะไรบ้างอันนี้มีประโยชน์มึงกินแล้วมึงมีโปรตีนมีคาร์บมีไขมันดีเปรียบเทียบนะกินไปเลยนะบุ๊กก็จะเป็นฟีลทำไมอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่อยู่ด้วยกันมาก็เป็นคนร้อนแต่ว่าก็เก็บเป็นคนเก็บกับบางคนแล้วก็ใจร้อนกับบางคนคือถ้าสมมติว่าคนอยากรู้ว่าตีกันยังไงใช่ไหมนึกภาพไม่ออกคุณไปดูฟอสบุ๊กโชว์เรียว EP แรกอะตอนไปโรงเรียนอะนั่นน่ะคุณจะเก็ตเลยว่าแม่งตีนทุกอย่างอ่ะใช่ก็คือไปซ้ายไปขวาอะไรอย่างเงี้ยคือว่าทั้งหมดทั้งมวลเลยมันคือความคิดเห็นไม่ตรงกันแหละครับบุ๊กมองอย่างนั้นนะพอมองย้อนกลับไปคือบุ๊กก็ไม่ได้โทษฟอสนะคือบุ๊กก็โทษตัวเองด้วยที่ความคิดเรามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดอ่ะเหมือนพี่ชอบสีเขียวบุ๊กชอบสีแดงจะมาโทษว่าคนชอบสีเขียวมันผิดก็ไม่ได้จะมาบอกว่าเฮ้ยสีแดงมันสวยกว่าก็ไม่ได้พวกว่าศึกษาใครสักคนหนึ่งแม้กระทั่งคู่ชีวิตหรือว่าคนในครอบครัวหรืออะไรมันก็ต้องศึกษากันตลอดนะเพราะว่าบุ๊กรู้สึกว่าคนเรามันไม่แน่นอนอยู่แล้วอะอย่างความชอบบุ๊กเมื่อวานบุ๊กชอบอีกอย่างนึงวันนี้บุ๊กชอบอีกอย่างนึงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับบุ๊กรู้สึกว่าฟอนต์ก็เหมือนกันบุ๊กก็เหมือนกันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้วมันก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆมันก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าความคุ้นชินความให้เกียรติกันการรู้ว่าพูดยังไงแล้วอีกคนรู้สึกยังไงการที่แบบว่าอีกคนทำยังไงแล้วเรารู้สึกยังไงมันก็มีมากขึ้นมันก็ง่ายขึ้นช่วงปี2 ปีแรกอะยากมากยากเลยก็เรารู้สึกว่าแบบโอ้โหทำไมมันยากจังเลยวะมึงมองภาพเดียวกูไหมเนี่ยถ้าสมมติว่ามึงไม่ได้มองภาพเดียวกูอะแยกกันเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะมันเสียเวลาไงถูกป่ะคนเราถ้าคิดไม่เหมือนกันสุดท้ายแล้วคุณจะฝืนไม่ได้อีกสักกี่น้ำจบให้แม่งเร็วที่สุดดีกว่าแล้วแยกย้ายเลยแต่พอดีว่าโอเคมันคิดเหมือนกันวิธีการมันไม่เหมือนกันก็เลยต้องปรับใช่อะไรมันคือเสน่ห์ของคู่เราฟอสบุ๊กถ้าช่วงแรกก็ตีกันนั่นแหละคนเราตีกันจริงแต่คนมันดันชอบคนชอบเพราะมันแตกต่างการแสดงมันมีแบบหลายแขนงวายมันก็เป็นอีกแขนงนึงเลยนะคิดว่าการที่เรามาอยู่ในแบบวงการเนี้ยมันต้องแลกอะไรบ้างผมว่าถ้าชัดก็เรื่อง personality อะเนาะเรื่องชีวิตส่วนตัวเมื่อก่อนอาจจะไปเคยเดินที่ไหนก็ตามแต่ไม่มีใครรู้จักเราเป็น nobody พอเรามาเล่นตรงนี้แสงมันมาส่องมันก็มีเรื่องของการต้องระวังตัวเยอะขึ้นไม่ว่าทั้งที่เป็นชีวิตจริงหรือว่าอินเทอร์เน็ตคำพูดเรามีผล
กับอีกใครหลายคนเมื่อก่อนเราอาจจะพูดอะไรก็ได้ไม่ได้มีใครมานั่งสนใจว่าคุณจะพูดอะไรมันไม่มีใครสนใจคุณหรอกแต่พอมาอยู่ตรงเนี้ยแสงมันส่องมาคุณพูดอะไรไปอ่ะมันก็อาจจะมีคนได้รับผลกระทบก็คือเราต้องระวังมากขึ้นไม่ใช่ว่าผมไม่เคยผิดพลาดนะผมเคยผิดพลาดพลั้งก็หลายครั้งอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องเรียนรู้สิ่งที่รู้สึกว่าพอมาอยู่ตรงเนี้ยก็คือต้องแลกกับเรื่องความเป็นส่วนตัวของบุ๊กก็ความเป็นส่วนตัวก็เรื่องหนึ่งครับของบุ๊กที่เพิ่มเข้ามาขอเพิ่มแล้วกันบุ๊กคิดว่าคือความคาดหวังในโซเชียลครับบุ๊กรู้สึกว่าโซเชียลมีผลกับชีวิตเรามากครับบางทีเราคล้อยตามโซเชียลคำนี้มันมีอยู่จริงนะครับเราคล้อยเราเป็นในสิ่งที่โซเชียลต้องการให้เราเป็นแต่ว่าเราไม่เคยมานั่งถามตัวเองเลยว่าเราคือใครเรานิสัยเป็นยังไงตอนที่เราไม่มีโซเชียลตอนที่เราไม่ได้มีคนรู้จักเราเป็นใครเรามีความสุขกับอะไรแล้วตั้งแต่เราเสพโซเชียลเราผูกทุกอย่างไว้กับโซเชียลมันทำให้ตัวเรามันเปลี่ยนไปเรื่องเนี้ยบุ๊กได้มารีไลซ์ตัวเองเมื่อไม่กี่อาทิตย์นี้เองครับบุ๊กรู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปเพราะเราสู้กับโซเชียลไม่ไหวอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่บุ๊กรู้สึกว่ามันทำให้เราเปลี่ยนไปจากเดิมคือเปลี่ยนไปในที่นี้คือในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลงทั้งดีทั้งแย่เลยครับบุ๊กไม่ได้หมายถึงว่าการที่บุ๊กมาพูดอย่างนี้โซเชียลไม่ดีนะครับคือมันอยู่ที่ตัวเราครับอยู่ที่มุมมองจริงนะถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเราไม่ได้คล้อยตามหรือคล้อยตามก็ตามแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเรามันก็ดีแต่ว่าบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามองกลับไปแล้วมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราอันนี้บุ๊กกับฟอร์ดคุยกันตลอดเนาะบุ๊กกับฟอร์ดคุยกันตลอดว่าถ้าสมมติมีโอกาสได้ไปใครก็ได้มีโอกาสที่จะได้ไปแบบว่าเติบโตหรืออะไรในสายงานอะไรเงี้ยคือบุ๊กรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่แล้วอะคือในด้านการแสดงบุ๊กรู้สึกว่าไม่ว่าจะศาสตร์ไหนมันก็คือการแสดงครับแต่ว่าถ้าสมมติมันอยู่ที่ตัวบทสมมติตัวบทมันมันสนุกว่ะมองได้ไปเล่นเป็นแฝดถ้าอยู่ๆจะมีฟอสเป็นแฝดมันก็ไม่ได้มันก็ต้องเป็นเราเป็นแฝดอะไรเงี้ยมันก็น่าจะสนุกขึ้นบุ๊กว่ามันคือการได้เจอสิ่งใหม่ๆบุ๊กว่าทุกคนน่าจะอยากไปอยู่แล้วเหมือนเรามีของเล่นเราบางทีเราก็แบบว่าเราเล่นมันจนอาจจะใช้คำว่าเบื่อก็น่าเกลียดมันใช้คำว่าเราไปเจอของที่มันน่าสนใจกว่าใหม่กว่าอะไรเงี้ยมันก็อยากไปแต่ว่าไม่ใช่เราจะลืมตุ๊กตาหมีที่อยู่ในบ้านเราก็ไม่ลืมผมว่ามันอย่างที่บุ๊กบอกแหละมันคือการแสดงโอกาสถ้ามีโอกาสอะไรที่มันดีเข้ามาเราเป็นนักแสดงเราก็ต้องรับไว้อยู่แล้วถ้าสมมติว่าอ่านแล้วมันใช่เรื่องนี้มันดีอ่านแล้วชอบสนุกทำไมต้องปฏิเสธคือฟอร์ดบุ๊กยังไงก็เป็นฟอร์ดบุ๊กอยู่ดีใช่แค่บุ๊กอยากให้มันมองเป็นเรื่องงานมากกว่ามองเป็นเรื่องผลงานเพราะฟอร์ดก็ตั้งใจทุกผลงานที่ทำบุ๊กก็ตั้งใจทุกผลงานที่ทำบุ๊กรู้สึกว่าถ้าติดตามเราอยากให้ติดตามที่ผลงานอยากให้ติดตามที่ตัวพวกเรายังไงฟอร์ดกับบุ๊กก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับมันไม่ได้แยกกันอยู่แล้วครับงั้นเป็นระหว่างเรื่องมิตรภาพระหว่างคนสองคนแล้วเนาะก็ต้องเป็นเรื่องกลุ่มเพื่อนบ้างดีกว่าแต่ว่าอยากให้เราถึงกลุ่มเพื่อนแก๊งเพื่อนในแบบในตึกของเราว่าผมก็สนิทหมดแหละคือเราแบบเราไม่มีฟิลเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าน้องๆในค่ายน่ารักผมชอบความสัมพันธ์ของเด็กๆใน GMMTV คือเด็กแม่งโคตรรักกันผมกล้าพูดเลยว่าความสัมพันธ์เด็ก GMMTV แม่งโคตรแน่นแฟ้งผมกล้าพูดเลยว่าผมไม่เคยเจอสิ่งนี้เลยจากตอนที่ผมอยู่ข้างนอกในค่ายเด็กมันเยอะใช่ไหมแล้วมันรักกันมันไม่ได้ฟีลแบบชิงดีชิงเด่นกันทุกคนแม่งช่วยกันหมดพี่ดันน้องก็ส่งพี่มีอะไรพี่ก็ช่วยน้องผมชอบความสัมพันธ์ตรงนี้ชอบมากๆมันแบบน่ารักมากแล้วก็สนิทผมว่าผมสนิทหมดแต่ถ้าไม่นับบุ๊กในค่ายคนแรกที่ผมเป็นเพื่อนคือพี่จิมใช่ถ้าไม่นับบุ๊กนะจริงเหรอใช่เพราะว่าวันที่ถ่ายโปรไฟล์หลังจากที่เจอบุ๊กแล้วคนแรกที่ผมเจอคือพี่จิมตอนแรกคิดว่าน่าจะรุ่นเดียวกับเราเนี่ยแหละโหหน้าแบบรอมาเลยขาวจ้วะอะไรอย่างเงี้ยถามอายุเท่าไหร่ตอนนั้นผมเท่าไหร่วะผม23มั้งพี่จิมน่าจะ25 26แก่กว่าผม2ปีอะไรเงี้ยเขาบอกอ้าวพี่สวัสดีแล้วพี่เป็นอะไรแบบเรียนอะไรมาหมอโอ้โหตายแล้วแล้วมีแบบคนตรงกลางมาที่พาให้เราแบบมาแฮงเอาท์ร่วมกันฟอร์ดเนี่ยคนตรงกลางผมนี่แหละจับเชื่อมทุกคนแกวิ่งแกออกกำลังแต่ภาพเราก็เป็นคนออกกำลังกายที่เราเห็นแล้วภาพเราเห็นมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยใช่ผมเป็นคนเฮลตี้ปาร์ตี้ผมเป็นคนแฮปฟันในชีวิตไงเที่ยวสุดทำงานสุดพักผ่อนสุด
สุดทุกทาง ถ้าออกกำลังกายน่าจะฟอร์สแต่ถ้าไปวิ่งอ่ะไม่ใช่เป็นพี่อาร์มครับ พี่อาร์มตอนนี้เป็นเสาหลักวิ่งแล้ว ใช่ เคยดูดาบพิฆาตอสูรไหมพี่อาร์มคือเสาหลักวิ่ง เสาหลักไฟเหรอ เสาหลักวิ่งอะ อ๋อ วิ่งทั้งวันอะพี่อาร์มวิ่งเยอะมาก มากันที่เรื่องซีรีส์ล่าสุดกันบ้างดีกว่า กับ อ้าว ผลงาน Melody of โอเคครับ Secret นะคะ ครับผม โอเค เรื่องนี้มันแบบพลิกบทบาทจากคาแรคเตอร์ก่อนๆผลงานก่อนๆมามากพอสมควร อยากรู้ว่าเรื่องเนี้ยเราทำกันบ้านยังไงบ้าง ตอนแรกที่ได้รับบทก็งงว่า เอ๊ะ นักอาชญาวิทยาคืออะไรอย่างเงี้ย เราก็พี่เติ้ลพุ่มกับเนี่ยเขาก็ให้เราแบบอธิบายว่ามันคือคนที่แบบว่าต้องมาช่วยตำรวจในการตามหาตัวฆาตกรนะ ในประเทศไทยอาจจะยังแบบน้อยแบบไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก แต่ว่าในต่างประเทศอ่ะมันเป็นที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย ของผมก็มีเวิร์กช็อปครับ ใช่ก็พวกเกี่ยวกับนักข่าวอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นฟิลส่วนมากของบุ๊กจะเป็นฟิลบทมากกว่าเพราะว่าในพาร์ทนักข่าวก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช่เป็นเรื่องบทเรื่องไวโอลินอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าด้วยเนื้อช่องเนื้อเรื่อง แล้วก็ความแบบเนื้อหาที่มันน่าสนใจไม่ได้เหมือนแบบเรื่องอื่นในตลาดมันเป็นแนวแบบว่าแนวเฉพาะเนาะสืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมีความน่าติดตาม เพราะว่ามันมีปริศนาแล้วก็ทำให้ลุ้นมีปริศนาแล้วก็มีความระทึกค่อนข้างเยอะ อยากรู้ถึงอนาคต ถ้าให้แบบว่าคิดถึงอีก 5 ปีข้างหน้า คิดว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ก็ยังอยู่ตรงนี้แหละ ยังอยู่ใช่ครับ ยังอยู่ตรงนี้แหละฮะจริงๆเราก็ผมกับบุ๊กก็ทำกันตั้งแต่ตอนนี้แหละก็ทำควบคู่ไปด้วย งานในวงการตอนนี้ก็เป็นงานหลัก แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ในวงการมาตลอด เราก็ต้องหาอะไรที่มันมั่นคงแล้วก็ตอบโจทย์กับชีวิตเรา อย่างบุ๊กก็จะมีเวของบุ๊กอย่างผมก็มีเวของผม แต่ว่าเราก็ทำควบคู่ไปด้วย งานในวงการก็ยังแบบไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเป็นไปได้หรือว่าเราจะได้ไปเล่นกับข้างนอกหรือว่าแบบไปต่างประเทศหรือเปล่า หรือว่าอย่างผมเนี่ยผมก็อีกอย่างหนึ่งที่งานในวงการที่ผมอยากทำคือผมอยากลองเป็น MC ดูอะไรอย่างเงี้ยใช่รู้สึกว่าหรือผมอยากเล่นวาไรตี้เพราะว่ารู้สึกว่าเราก็มีด้านนั้นที่คนไม่ค่อยเห็น ซึ่งอันเนี้ยน้ำตาลเป็นคนพูดบอกว่าอีฟอร์ดอย่างงี้นะอีฟอร์ด เสียงมาเลย อีฟอร์ดเป็นคนมีเซนส์วาไรตี้แต่มึงไม่ค่อยพิเซนต์แต่เวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันตลกอะไรอย่างเงี้ย บุ๊กอยากลองทำรายการดูนะรายการที่แบบฟีลแบบว่าพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กอยากชาเลนจ์ตัวเอง คือนี่รู้ว่าตัวเองเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดอะไรเงี้ยเวลาอยู่กับกล้องหรือว่าอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยกล้าพูดนะคือเวลาเขาบอกว่าให้มองกล้องเหมือนเป็นแบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยบุ๊กไม่สามารถเพราะว่าเห็นมันเป็นสิ่งของเนื้อบุ๊กไม่สามารถคุยได้อะไรเงี้ยบุ๊กรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่บุ๊กก็อยากชาเลนจ์ตัวเองนะแบบว่าพาคนนู้นคนนี้ไปเที่ยวคือบุ๊กก็เป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็บุ๊กเป็นคนบุ๊กรู้ว่าบุ๊กเป็นเวลาบุ๊กไปเที่ยวอะไรบุ๊กมีแพชชั่นนะครับบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กอยากพาคนนู้นคนนี้ไปดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ยบุ๊กก็อยากรู้สึกว่าอยากพาทุกคนไปในสิ่งที่บุ๊กชอบอะไรเงี้ยอยากพาไปเห็นภาพที่บุ๊กเห็นอะไรเงี้ยใช่หรือว่าถ้าในเรื่องของวงการแสดงใช่ไหมครับบุ๊กก็รู้สึกว่าบุ๊กก็อยากเขาเรียกว่าอะไรก็อยากลองบทใหม่ๆเหมือนกันนะอยากชาเลนจ์ตัวเองไปเรื่อยๆว่าวันไหนที่เราทำได้เราจะภูมิใจกับมันขนาดไหนนะวันไหนที่เราทำไม่ได้เราจะรู้สึกเสียใจกับมันขนาดไหนนะเราจะกดดันตัวเองขนาดไหนนะอะไรเงี้ยเราจะไปสุดที่ไหนสุดท้ายแล้วขอแบบปิดจบแบบสวยๆแบบอยากจะให้ขอบคุณกันและกันเหมือนแบบอยากขอบคุณอะไรเขาในช่วงเวลาที่ทำงานด้วยกันผ่านกันมาลองพูดครับก็ถ้าอยากขอบคุณฟอสใช่ไหมครับก็นั่นแหละจากสตอรี่ที่เราเล่ากันมาทั้งหมดใช่ปะก็อยากขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาครับอยากขอบคุณที่ผ่านหลายๆเรื่องมาด้วยกันไม่ว่าจะแบบทะเลาะกันหรือวันที่เราแบบตื่นเต้นไปด้วยกันเสียใจไปด้วยกันหรือว่าวันที่แบบโหแม่งโคตรดีใจแม่งโคตรสนุกแม่งแบบโหแม่งโหคนมาหาเราเยอะกว่าเพื่อนเลยนะหรือวันที่แบบโหฟอสที่งานแรกของเราเลยนะเว้ยแล้วก็แบบว่าหรือว่าวันที่แบบว่าเชื่อฟอสกูแม่งไม่คิดว่าเราจะมากันได้ไกลขนาดนี้เลยว่ะเราไปต่างประเทศกันเลยนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางวันที่แบบว่าเฮ้ยแม่งผลงานเรามันไม่ดีพอหรอวะหรือว่าเราไม่เก่งพอหรอวะเพื่อนอะไรเงี้ยมันผ่านตรงนั้นกันมาเยอะมากๆครับผมรู้สึกว่าก็อยากขอบคุณที่จับมือกันมาเรื่อยๆไม่ทิ้งกันอะไรเลยครับก็อยากขอบคุณที่เข้าใจในตัวผม
ที่เข้าใจเนเจอร์ของเราณไม่ว่าอดีตหรือว่าปัจจุบันก็ยังพร้อมที่จะแบบพร้อมที่จะเข้าใจเราหรือว่าพร้อมที่จะให้เกียรติกันตลอดเวลา ผมก็ขอบคุณทุกอย่างแหละขอบคุณบุ๊กเหมือนกันที่เราแบบเจอเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายเรื่องดี เราผ่านทั้งมีความสุขทั้งทุกข์ทั้งลุ้นทุกอย่างมาด้วยกันก็แบบผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันดีเสมอแหละแล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้ก็จุดที่เราอยู่เรายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสามารถทำร่วมกันได้ เรายังแชร์กันได้ก็อยากให้เราจับมืออยู่ด้วยกันตรงนี้เป็นนานๆเพราะว่าตอนนี้มันก็ทุกอย่างมันก็ดีมากๆแล้วมันมีความสุขมากแล้วผมก็เชื่อว่ามันดีได้มากกว่านี้อีกแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่รู้สึกว่าเรายังไปค้นหาเราก็ทำมันได้อีกทุกๆวันการที่ตื่นขึ้นมามันก็เหมือนการได้ใช้ชีวิตอะเรือลำนี้ก็ยังแล่นไปได้ไกลมากๆเท่าที่ทะเลเนี่ยมันจะพัดไปไหวก็ไปผจญภัยหนีเยอะๆเพราะว่าทุกวันนี้มันก็แฮปปี้มากๆแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่มันหล่อหลอมให้เรากลายเป็นเรานะวันนี้ทุกอย่างคือการใช้ชีวิตก็มีความสุขกับตรงนี้ให้มันมากที่สุดใช่แล้วก็ enjoy ด้วยกันเป็นนานๆ